บนโซเชียลแชร์ข้อความเตือนว่าผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสยืนยันหากผู้ติดเชื้อไอหรือจามไวรัสสามารถผ่านจากท่อน้ำตาไปยังจมูกเพราะมีท่อเชื่อมต่อถึงกันด้วยเหตุนี้บุคลากรทางการแพทย์จึงต้องสวมแว่นป้องกันชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับจักษุแพทย์ครับใส่หน้ากากก็ไม่พอเชื้อไวรัสโคโรนาติดเชื้อผ่านดวงตาได้หากผู้ติดเชื้อไอหรือจามไวรัสสามารถผ่านจากท่อน้ำตาไปยังจมูกเพราะมีท่อเชื่อมต่อถึงกันนี่จริงไหมครับอันนี้มีทั้งส่วนจริงและไม่จริงส่วนที่จริงก็คือว่ากลไกของร่างกายในการกำจัดเชื้อโรคหรือสิ่งสกปรกจากดวงตาเนี่ยเราจะมีน้ำตาซึ่งสร้างจากต่อมน้ำตาบริเวณหางคิ้วจะไหลลงมาช้าๆทั้งวันแล้วก็ล้างสิ่งสกปรกหรือเชื้อโรคจากดวงตาแล้วก็ไปไหลลงท่อที่บริเวณหัวตาซึ่งท่อที่บริเวณหัวตาเนี่ยจะต่อเนื่องมาที่บริเวณโพรงจมูกได้ซึ่งเราจะสังเกตว่าเหมือนเวลาเราร้องไห้เราก็จะมีน้ำมูกไหลหรือเวลาเราหยอดตาบางทีเราก็รู้สึกว่ามันไปขมๆในจมูกหรือในคอเพราะมันต่อเนื่องกันอันนี้คือส่วนที่จริงส่วนในส่วนที่ไม่จริงก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยไม่มีรายงานการติดเชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกายโดยตรงจากบริเวณดวงตาเพราะว่าธรรมดาแล้วเนี่ยเชื้อไวรัสมันไม่ได้มาด้วยตัวของมันเองมันจะต้องมาโดยการที่มากับเสมหะหรือน้ำลายเวลาคนไข้ไอหรือจามถ้าสมมติว่าไวรัสที่มีปริมาณน้อยๆเมื่อมาสู่ดวงตาอาจจะมีกลไกในการกำจัดเชื้อโรคอย่างอื่นไม่ได้ถึงขั้นทำให้มีการไหลจากท่อน้ำตาลงไปสู่บริเวณจมูกนี่เลยเป็นเหตุให้ไม่เคยมีรายงานการติดเชื้อของไวรัสที่ทำอันตรายต่อระบบร่างกายผ่านทางดวงตาโดยตรงยกเว้นเชื้อไวรัสนั้นเป็นไวรัสที่ทำให้ตาแดงอันนี้เชื้อเกิดปฏิกิริยาหรือทำให้เกิดอาการผิดปกติของดวงตาไม่ได้ลงไปที่จมูกอันนี้เป็นไปได้และที่เขาบอกว่าด้วยเหตุผลที่เชื้อไวรัสสามารถติดเชื้อผ่านดวงตาได้บุคลากรทางการแพทย์จึงต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันดวงตาโดยทั่วไปแล้วคนที่ทำงานอยู่กับผู้ป่วยที่เป็นโรคติดเชื้อหรือในห้องปฏิบัติการที่มีการตรวจสารคัดหลั่งเช่นเลือดมันจะเป็นศูนย์รวมของเชื้อโรคจำนวนมากเพราะฉะนั้นโดยหลักมาตรฐานคนที่ทำงานอยู่กับผู้ป่วยที่เป็นโรคติดเชื้อหรือในห้องปฏิบัติการซึ่งอาจจะมีโอกาสสัมผัสกับเชื้อต่างๆมากมายเนี่ยเป็นมาตรฐานที่จะต้องปกป้องเขาอย่างเต็มที่ก็คือทั้งการใส่แมสชนิดที่มีรูขนาดเล็กมากๆก็คืออย่างเช่น N95 แล้วก็มีการใส่แว่นเพื่อป้องกันสารคัดหลั่งพวกนี้ไม่ให้กระเด็นเข้าสู่ดวงตาเขาโดยตรงเพราะฉะนั้นแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคติดเชื้ออื่นๆไม่เฉพาะโรคโคโรนาไวรัสก็จำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์ในการป้องกันตัวเองตามมาตรฐานดังนั้นสำหรับคนทั่วไปก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหาแว่นมาใส่เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาผ่านดวงตานะครับจริงๆแล้วโดยมาตรฐานการป้องกันในปัจจุบันเนี่ยก็คิดว่ามีความเหมาะสมก็คือควรจะมีการใส่แมสกินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมือบ่อยๆแล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดหรือสัมผัสกับคนที่เราสงสัยว่าเขาไม่สบายหรือเป็นโรคนี้อยู่แล้วก็สำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือระวังอย่าให้เขามาไอหรือจามอยู่บริเวณหน้าเราเพราะว่านอกจากเข้าทางจมูกก็อาจจะทำให้ปนเปื้อนแล้วก็อาจจะทำให้เรามีความเสี่ยงในการติดเชื้อได้นอกจากนี้จักษุแพทย์ก็ยังเตือนว่าการขยี้ตาก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเช่นกันแต่สรุปแล้วเรื่องที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับก็มีทั้งข้อมูลส่วนที่เป็นจริงและส่วนที่ไม่เป็นความจริงแต่อย่างไรก็ตามไม่แนะนำให้แชร์ต่อเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการสับสนเรียนรู้วิธีป้องกันตัวเองอย่างเหมาะสมจะได้ไม่ตื่นตระหนกจนเกินไปนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชั่วก่อนแชร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์